รรมราชขอให้ท่านเป็นชัยชนะที่ดีค่ะและเพื่อความสะดวกของท่านผู้โดยสารโดยนำข้าของราชการโดยสารและขอความกรุณาให้ท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถเดินจากขบวนท่านผู้เชี่ยวชาญต่อค่ะ